ตัวได้เต็มขึ้นว่าน่ะไม่นี่วุ้บอ่ะอ๋อสวัสดีครับพี่น้องพามาเบิ่งปลาขึ้นมื้อนี่แต่ก็สิขึ้นบ่ขึ้นทุกพี่น้องนี่ผู้น่ะน้ำปกติมันขึ้นนี่ล่ะครับปลาเขาเจ้ามาเอามาขึ้นนี่ได้หลายได้พี่น้องนี่ครับเดี๋ยวสิมาวานแหล่องเบิ่งวานแหล่องเบิ่งพี่น้องพุ่นเอาเพราะเขาเจ้ามาเอาปลาหมู่บ้านนี่พี่น้องเขาเจ้าได้หลายอยู่ดินี่ครับเพิ่นตึกสะดุ้งอยู่หม่องเดี๋ยวสิวานแหลงนี่ล่องเบิ่งพี่น้องโอ้พุ่นปลาบ้อนอยู่ตัวขึ้นอยู่ดิล่ะโอ้ย่ำมื้อเช้าเขาเจ้าบ่มาลงเนาะลงวานปกฟังปกหยังมันก็สิพอได้อยู่นี่พี่น้องปลานี่มาซ้ออยู่นี่เด้ไอ้ย่ามมันขึ้นมันขึ้นมันได้ขึ้นทางนี้บ่ได้พี่น้องปลานี่มาห่ออยู่นี่ถ้าเจ้าได้บักหลายหมู่บ้านนี่พี่น้องหมู่บ้านนี่ผัดบ่ได้มาซะถ้าไปเอาปลาขึ้นยุ่นล่องแพอยู่อีกหม่องนึงก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งโอ้จะได้ลงเป็นง่มอยู่หม่องน้ำตอกน้ำนี่มันก็ขึ้นมาซ้อได้พี่น้องนี่มันสิซ้ออยู่ในนี่ล่ะทราบปีนั่นมาเอาจะได้ลงเป็นง่มมึงอยู่พี่น้องน้ำสวนแห้งคักแห้งเนี่ยวานแหกับบดแตกเมื่อวานลงข้างหน้านี่เว้ยยับไปยังฝุ่นรอบเขาเจ้ารอบห้างแม่มันเต้นขึ้นน้ำรองอันนั้นไหมลกไปง่วมมันร่องมึงก็น้ำรองอันนั้นไปอีกแล้วโอ้ไปอีกแล้วโอ้3-4ตัวได้เต้นขึ้นว่าน่ะไม่นี่วุ้บอ่ะอ๋อโอ้เต้นขึ้นตั้งหลายโอ้ปลามาซ่าอยู่นี่
เต้นขึ้นต้องว่าหลายพี่น้องว่าไงนะโอ้พุ่นอ่ะโอ้โดดมาพี่กับมี่โอ้พี่โดดมาพี่กับมี่ โอ้พูดว่าพี่มันซ่าเต็มอยู่พี่น่ะนี่มันซ่าเต็มอยู่นี่น่ะอุ้ยโอ้พี่น้องโอ้พ่อโอ้เห็นได้วะโอ้สิได้งมป่าแล้วพี่น้องป่าเนี่ยได้เอาถุงเขียวมาป่ะล่ะเรียกมาป่ามันอยู่ในหันน่ะในหันกับนี่เอามือเศร้าเบิ่งวันพูดอ่ะโอ้มันยวงสั้นแล้วมันเต้นขึ้นไปกับมีเต้นว่างหันนั่นทราบลาบย้วนเห็นไหมนอนระงังยิงย้วนไหมบ้านไปตุ่มไปเท้าไปหยังเบิ่งมันจะเป็นไดน้ำโขดน้ำหยังโอ้เลิกกี่ตัวนี่ลงเบิ่งข้าวเบิ่งมันต่ำมือบ่เอานั่นเอาแหตรงพูดอ่ะโอ้มันขึ้นมานี่เอาแหตรงแล้วก็ส่วนขึ้นนี่ใช่ไหมโอ้ว่างเอาบ่ว่างเห็นบวกฝาถือแบงซี่สมองนี่ปลาบ่บัดนี้ปลาอยู่น้ำฝนนี่แล้วเดี๋ยวลงมางมนี่อยู่ตัวนี่โอ้มันเต้นดงเด้งอยู่นี่พี่น้องต้องเอาแหปุ๊กเอาคือเขาเผาปะก็บ่เขาเผาว่ะ